ในการนั่งกรรมฐานต่อไปต่อนี้ไปจะทำแนะนำทำกรรมฐานเรียกว่าภาวนาอันเป็นจิตในพุทธศาสนาต่อไปเรียกว่าการปฏิบัติกรรมฐานหลับตานิดหน่อยแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกกำหนดที่ปลายจมูกที่ลมหายใจผ่านเข้าไปหายใจให้สม่ำเสมออย่าบังคับลมให้มันยาวเกินไปอย่าบังคับลมให้มันสั้นเกินไปอย่าบังคับลมให้มันหยาบเกินไปอย่าบังคับลมหายใจให้มันละเอียดเกินไปให้พอเหมาะพอสมสบายเท่านั้นแล้วต่อไปก็ให้กำหนดลมหายใจหายใจเข้าลมเข้าไปนั้นให้มีความรู้สึกว่าต้นลมอยู่ที่ปลายจมูกกลางลมอยู่ที่หัวใจคือหัวใจปลายลมอยู่ที่สะดือเมื่อหายใจออกมาให้กำหนดว่าต้นลมอยู่สะดือกลางลมอยู่หัวใจปลายลมอยู่จมูกแล้วก็ตั้งใจกำหนดต้นลมกลางลมปลายลมอยู่อย่างนี้ด้วยความมีสติยึดได้อยู่ด้วยความมีสัมปชัญญะเป็นเปลี่ยนอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไปไม่ต้องคิดอย่างอื่นนี่คือธุระที่จะต้องทำในปัจจุบันนะวันนี้และปัจจุบันนี้ด้วยอย่าคิดไปอย่างอื่นอย่าส่งจิตขึ้นไปข้างบนอย่าส่งจิตไปข้างล่างอย่าส่งจิตไปข้างขวาอย่าส่งจิตไปข้างซ้ายตั้งกายให้ตรงทำจิตให้ตรงอย่าส่งจิตไปอย่างอื่นให้ความรู้สึกติดตามลมหายใจเข้าออกอย่างนี้ต่อไปบางทีมันก็จะเกิดความคิดขึ้นมาว่าทำอย่างนี้ทำให้เป็นอะไรทำให้รู้อะไรทำให้อะไรเกิดขึ้นมีประโยชน์อย่างไรบางทีจิตก็จะคิดเช่นนี้ถ้าคิดเช่นนี้เราก็ตัดมันออกไปเวลานี้ไม่ใช่เพราะหน้าที่ของเราจะคิดอย่างนี้หน้าที่ของเราที่ตรงนั้นก็คือตั้งสติให้ดีตั้งสัมปชัญญะให้ดีตามดูลมต้นลมกลางลมปลายลมเท่านั้นเพราะหน้าที่ที่จะทำปัจจุบันนี้มีแต่นี้ประการที่สองมันก็จะคิดไปว่ารำคาญเสียงรถยนต์รำคาญเสียงเครื่องบินรำคาญเสียงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจว่าเสียงทั้งหลายเหล่านั้นมารบกวนเราอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันถ้ามีความคิดเกิดขึ้นเช่นนี้ก็น้อมเข้ามาว่าเสียงรถไม่ได้มากวนเราเสียงเรือไม่ได้มากวนเราเสียงประชาชนไม่ได้มากวนเราเองไปกวนเขาไม่ได้มากวนเราถ้าเข้าใจว่าเราไปกวนเขา
เราก็ปฏิบัติห้ามจิตของเราเท่านั้นอย่าให้ไปกวนเขาเพราะนั้นจิตมันจะรู้จักเมื่อจิตมันรู้จักแล้วมันก็กำหนดลมหายใจเข้าออกต่อไปเท่านั้นในตอนนี้ไปลงมือการกระทำได้แล้วท่านผู้เจริญทั้งหลายณโอกาสที่เราทำกรรมฐานจบลงแล้วนี้อาตมาถือโอกาสศึกษาท่านผู้เจริญทั้งหลายว่าเคยรู้จักบางคนก็คงจะรู้จักบางคนก็ยังไม่รู้จักว่าอาตมามาจากไหนมาอะไรเพื่อต้องการอะไรอาตมาเป็นพระซึ่งทำกรรมฐานมานุ่มนานอยู่ไทยแลนด์หลายสิบปีแล้วกำเนิดที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ได้มีศรัทธาพยายามปฏิบัติมาเข้าวัดพุทธศาสนาตั้งแต่อายุ9 ขวบทีนี้ได้ทำการประพฤติปฏิบัติมาเรื่อยๆมาจนตั้งสาขาอยู่ในไทยแลนด์มีสาขาขึ้นปฏิบัติประมาณ30 แห่งด้วยอำนาจการปฏิบัติมานี้จึงมีลูกศิษย์ในต่างประเทศมีประมาณ9 ประเทศแต่รวมอยู่ที่วัดหนองตะพงฝึกกรรมฐานประมาณ9 ประเทศได้ไปฝึกกรรมฐานอยู่ที่นั่นได้ไปบวชเป็นพระภิกษุสามเณรในพุทธศาสนาแล้วก็ยังมีทายกทายิกาผู้หญิงผู้ชายทั้งหลายในต่างประเทศเข้าไปเยี่ยมวัดหนองตะโพงนั้นมากมายอันนี้ท่านพระสุเมโธนี้ไปจำพรรษาอยู่ที่นั่น10 พรรษาหรือ10 ปีแล้วไปอยู่นานกว่าเขาแล้วก็รู้เรื่องการประพฤติปฏิบัติในพุทธศาสนาพอสมควรเมื่อมีลูกศิษย์ต่างประเทศมากขึ้นมาก็มีชื่อเสียงกิตติศัพท์มากขึ้นจึงเป็นเหตุให้รู้จักกับสถานที่นี้รู้สึกว่าสถานที่นี้มีผู้มาดำเนินการปฏิบัติขึ้นหลายปีแต่มาถึงแบบนี้ก็เดือดขาดพระภิกษุที่จะปฏิบัติมาหลายปีแล้วปีนี้จึงมีโยมจอดทับกับโยมผู้หญิงอุบาสิกาธิดาได้เดินทางจากกรุงลอนดอนไปสู่ไทยแลนด์และไปดูสถานที่ที่วัดหนองตะโพงนั้นก็ได้พูดถึงสถานที่นี้แล้วก็อยากจะนิมนต์อาตมามาดูที่นี่อยากจะให้มาอยู่ปฏิบัติที่นี่อยากจะให้มาฝึกญาติโยมที่นี่ด้วยอาตมาจึงรับปากว่าจะมาดูแต่ไม่รับปากว่าจะมาอยู่ที่นี่เพราะว่ายังไม่คุ้นเคยกับประชาชนทางตะวันตกในบนดอนนี้ไม่รู้จักประเพณีไม่รู้จักจิตใจไม่รู้จักความเป็นอยู่ไม่รู้จักภาษาอาตมาก็ไม่รับปากว่าจะมาอยู่แต่ก็ต้องมาดูเมื่อมาดูแล้วก็เกิดความรู้สึกหลายอย่างเมื่อมาถึงที่นี่อาตมาเกิดความรู้สึกหลายอย่าง
เกิดความรู้สึกแปลกๆกับสถานที่นี้กับดินฟ้าอากาศกับประเพณีของประชาชนในชาวกรุงลอนดอนเนี่ยจนจะพูดไม่ถูกเลยทีเดียวที่อาตมาเข้ามาสู่เมืองนี้มีความรู้สึกคล้ายๆกับเกิดใหม่เกิดใหม่รู้สิ่งที่มีความรู้เห็นสิ่งที่มีความเห็นปัจจุบันนี้ก็เป็นอยู่อย่างนี้แต่ว่าไม่เคยนึกเลยว่าประชาชนชาวกรุงลอนดอนนี้จะสนใจในพุทธศาสนาไม่เคยนึกเช่นนั้นเมื่อมาถึงแล้วจึงเป็นเหตุให้แปลกใจฉะนั้นอาตมาจึงมีความภูมิใจในเรื่องใจอยากให้พุทธศาสนาแท้มาถึงที่นี่ด้วยแต่ก็เป็นของลำบากยากอยู่เหลือเกินฉะนั้นจึงศึกษากับประชาชนทั้งหลายว่าจะมีความพร้อมเพรียงกันไหมจะยินดีไหมจะพอใจไหมถ้าพระภิกษุมาตั้งอยู่ในที่นี้มารักษาที่นี่ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติต่อไปท่านแรกตั้งใจเข้ามาสู่กรุงลอนดอนนี้กับพระสุเมโธกับพระเสนาธรรมโมมาดูแลก็จะกลับไปไทยแลนด์ประมาณสักเดือนกว่าที่2 เดือนเท่านั้นบัดนี้จึงมาเห็นภูมิประเทศที่นี้เป็นปัจจุบันประเทศเป็นประเทศที่สมควรทุกสิ่งทุกอย่างดินฟ้าอากาศความเป็นอยู่แต่ขาดอย่างเดียวขาดยังไม่มีนักปราชญ์ที่มาจะแนะนำคำสอนในทางพุทธศาสนาอย่างแท้จริงฉะนั้นอาตมาจึงตกลงใจแล้วว่าจะให้พระสุเมโธอยู่นี่ก่อนกับพระเสนาธรรมโมอยู่ที่นี่ดูก่อนเพื่อจะเป็นประโยชน์ในที่นี้ด้วยส่วนตัวอาตมานั้นมีธุระจำเป็นมากจะต้องกลับไปไทยแลนด์ซะก่อนเพื่อจะได้ทดลองอยู่ที่นี่ซะก่อนแต่ว่าพระสงฆ์ที่ปฏิบัติทั้งหลายที่จะให้อยู่นี้เป็นพระกรรมฐานคือเป็นผู้ปฏิบัติโดยตรงเป็นผู้มากน้อยเป็นผู้สันโดษเป็นผู้ไม่มากมากเป็นผู้เลี้ยงง่ายๆไม่เลี้ยงยากแต่ก็ต้องสำหรับที่คนยังไม่รู้จักก็เป็นของยากแต่ท่านกินง่ายแต่ท่านนอนง่ายอยู่ง่ายถ้าคนไม่รู้จักจนกว่าว่าถ้าจะมาพูดในเมืองไทยที่พระเถระสงฆ์มาในที่นี้ไม่กล้าทำสิ่งนั้นไม่กล้าทำเหมือนพระพุทธเจ้าไม่กล้าทำในหลักพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเป็นการเที่ยวบิณฑบาตคล้ายๆเป็นขอทานถ้าธรรมทูตที่ยังไม่เคยปฏิบัติมาก็กลัวและอายไม่ได้ทำฉะนั้นการบิณฑบาตในกรุงลอนดอนนี้จึงไม่มีตลอดมาถึงวันนี้ความเป็นจริงการบิณฑบาตนี้มีมาจากพระพุทธเจ้าของเราเกิดมาจากอินเดียการบิณฑบาตเดี๋ยวนี้อินเดียการบิณฑบาตก็ไม่มีหรือมีน้อยเพราะว่าเสื่อมการปฏิบัติคนมันเสื่อมไม่ใช่หลักศาสนามันเสื่อมฉะนั้นการบิณฑบาตนี้จึงไม่ปรากฏ
เร็วมากตัวนี้ตั้งวัดขึ้นมาจะต้องมีมูลนิธิจะต้องเรียกรายเงินทองกันมาเป็นก้อนหนึ่งเป็นมูลนิธิพระไม่ต้องไปยึดบาทก็เลยเกิดเป็นความยุ่งยากขึ้นมาเบียดเบียนญาติโยมต่างๆให้ยุ่งกันแล้วแต่คนก็หมดศรัทธาเพราะเราไม่ปฏิบัติการยึดบาทถ้ามีการยึดบาทแล้วมูลนิธิที่จะตั้งขึ้นมานั้นไม่จำเป็นตอนเช้ามาพระมีบาตรแล้วก็อุ้มบาตรบิณฑบาตไปเรื่อยๆก็ไม่ขอโดยวาจาโดยเดินไปเรื่อยๆโดยความสงบอย่างนักนั่งตะพงหรือที่ไทยแลนด์นั้นตอนเช้าไปบิณฑบาตแล้วโยมใครจะมีอาหารมายืนที่หน้าบ้านให้ข้าวสักก้อนหนึ่งผลไม้สักใบแต่นั่นฟังจะขึ้นหนึ่งเอาเรื่องไอ้คนนี้จะให้หลายคนก็ได้ถ้ามาเล็กน้อยวันนึงจะเสียค่าไปสักทีนึงหรือต้นจะสักใบหนึ่งแล้วขนมจะขึ้นหนึ่งแต่นั้นหลายคนเดินไปโดยไปมาประกอบกันแล้วไม่จำเป็นถ้าหากว่าคนยังไม่รู้ก็เดี๋ยวคนขอทานเพราะว่าไม่ใช่คนขอทานเพราะว่าคนเราที่จะอยู่ไปนี้ก็เพราะอาหารโดยฉันอาหารมันเป็นอยู่ชีวิตก็ยังมีอยู่เมื่อชีวิตยังอยู่ก็สอนประชาชนได้สอนประชาชนให้สร้างเป็นงานเป็นดีขึ้นได้สอนธรรมะให้ผู้จะฟังธรรมะก็ต้องมีอาหารเป็นเครื่องอาศัยอยู่ถ้าไม่มีอาหารก็ฟังธรรมะไม่ได้อันนี้ถ้าไม่มีอาหารเลี้ยงแต่อธิบายธรรมะสอนประชาชนไม่ได้แต่ท่านเอาหน้าได้มาแล้วก็จะฉันพอแล้วก็จะไม่เก็บไว้อาหารเก็บได้ไม่ได้โดยเป็นเรื่องโดยญาติโยมเขาเก็บไว้เท่านั้นแล้วก็ฉันมื้อเดียวอีกเรื่องรวมในบาตรเดียวฉันมื้อเดียวพระทั้งหลายเราไม่เป็นพระที่แปลกๆยังจะมาเดินทางมาจากทะเลมาสู่สุนทรนี้ไม่มีสตางค์ที่จะเป็นค่าจ้างที่หัวเครื่องบินมาเขาก็ถวายให้นั่งมาทางพระพุทธโธเขาก็ญาติโยมเขาก็ให้มาส่วนตัวของพระพุทธโธเสมาธโมทุกพระที่อยู่วัดตะพงสตางค์ในย่ามไม่เคยไปขอใครไม่เคยไปขอใครไม่เคยไปร้องขอใครไม่เคยไปเรียรายเงินทองในหมู่บ้านต่างๆไม่เคยทำการซื้อขายไม่เคยทำการหาเงินแต่เป็นผู้ปฏิบัติโดยมากอยู่ในป่าไม่เคยเป็นจ้างใครนี่เป็นประเพณีของพระพุทธเจ้าถ้าหากว่ามาอยู่กับโยมจะมีความรู้สึกอย่างไรวันนี้จะมาเลยพูดเรื่องพระให้ฟังว่าจะเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไงนะถ้าญาติโยมทุกคนต้องการพระอย่างนี้ก็อาตมาจะให้พระอยู่ปฏิบัติและพยายามส่งมาให้สถานที่นี้เป็นสถานที่ปฏิบัติขึ้นบางทีอาตมาจะมาจับพรรษาด้วยก็ได้การกระทำเช่นนี้เราจะไปเห็นพระมาในสิ่งดอนนี่ทุกมาจากทะเลนะพระมาจากทะเลนะอย่าเข้าใจอย่างอื่นนะบางองค์ก็มาทำความวุ่นวายให้ดีพุทธศาสนานั้นไม่ใช่บุคคลนั้นไม่ใช่ศาสนาศาสนานั้นไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ศาสนาศาสนานั้นไม่เสื่อมดีตลอดเวลาที่พระมาปฏิบัติศาสนาไม่ถูกจึงไม่เป็นหน้าเรื่องใสจึงไม่แนะนำญาติโยมทั้งหลายให้มีความทุกข์ใจน้อยลงได้ฉะนั้นบางคนก็จะเห็นว่า
เมืองไทยมีพระพุทธศาสนาบางองค์พระในเมืองไทยมาทำไม่ดีก็ไปโทษพุทธศาสนาโทษพุทธศาสนาไม่ได้ศาสนาไม่เป็นอย่างนั้นอันนั้นมันเป็นคนจึงเรียกว่าคนไม่ใช่ศาสนาศาสนาไม่ใช่คนศาสนาเปรียบกันเองว่าเหมือนกันกับเรือมีความเค็มอยู่ตลอดเวลาถ้าใครไปกินเกลือก็ยังเค็มอยู่ถ้าคนไม่กินเกลือก็ไม่เค็มเพราะนั้นพุทธศาสนานี่จึงเสื่อมไม่ได้คนเสื่อมต่างหากไม่ใช่ศาสนามันเสื่อมบางคนก็จะเห็นพระในไทยเดินมาปฏิบัติมาการกระทำไม่ดีแล้วก็ไปโทษพุทธศาสนาสุดท้ายก็ว่าคนที่ไม่ไปกินเกลือก็ไปโทษว่าเกลือไม่คิดอย่างนั้นจะได้เหมือนกันไอ้ความเป็นจริงไอ้ความเค็มของเกลือมีอยู่ตลอดเวลาถ้าหากมีคนเอาเกลือไปกินก็ไม่ตกความเค็มมันก็ปรากฏขึ้นมาพุทธศาสนาก็อย่างนั้นพุทธศาสนานี่คือสอนจิตใจให้สบายสอนจิตใจไม่ให้เป็นทุกข์เรื่องพุทธศาสนานี้วันนี้ถึงเล่าอะไรให้ฟังถ้าโยมยินดีถ้าโยมเห็นเรื่องอาตมาก็จะเป็นภิกษุสามเณรมาตั้งข้อปฏิบัติให้ที่นี่เจริญขึ้นในการปฏิบัติจะต้องไปบิณฑบาตขอทานนิยมมีความรู้สึกอย่างไรบ้างถ้าเกิดบิณฑบาตถ้าคนขอทานแปลกกันนะอาตมายินดีเห็นประชาชนในชาวกรุงเมืองดอนนี่เหมือนกับพี่น้องแต่ถ้าจะว่าจะเปรียบให้ฟังว่าดินก็ดีนะทำผลไม้ก็ดีแต่ไม่มีใครมาปลูกก็ไม่มีใครมาทำสวนอย่างนั้นก็จะดูประเพณีพอสมควรจิตใจคนก็ดีสถานที่ก็ดีอะไรริมฟ้าอากาศก็ดีสมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งหมดแต่ว่าไม่มีใครมาสั่งสอนพระศาสนาให้เข้าใจให้มีความสุขที่เป็นอย่างนั้นมันก็ทำผลไม้ก็ดีดินก็ดีจะไม่มีใครปลูกอาตมามีความรู้สึกอย่างนั้นดีไหมโยมไม่รู้เป็นไงจะเอาพระมาประกาศศาสนาสร้างเป็นที่นี่ดีไหมอยู่วัดพระพงศ์เราถึงแม้ไม่เคยเข้าได้เรื่องที่ตลาดไม่เคยได้เห็นประโยชน์ก็ไม่เคยได้ท่องอยู่วัดพระพงศ์หลายที่เนี่ยมีอาหารถวายพระแล้วก็จะมีอาหารแล้วก็ทานอาหารนั้นด้วยแล้วก็เป็นได้คนดีทั้งมามีประโยชน์มากในแบบเป็นความยินดีให้กลับมาดังประเพณีเป็นแบบนั้นจุดนี้แล้วก็กลัวจะไปที่อาหารก็ไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมเราฝึกใหม่ๆมันก็อย่างนั้นแหละฝึกใหม่แต่ยังทำได้มันไม่ต้องฝึกนี่ดีมากที่สุดเลยจะพยายามทำแต่ก็ทำตัดกลุ่มคนส่วนน้อยจะหาส่วนมากการเห็นเนี่ยจะดีขึ้นถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วอยู่ที่นี่ก็ไม่ลำบากกับญาติโยมทั้งหลายถ้ามีมูลนิธินะครับมันจะลำบากทำเงินเป็นก้อนหนึ่งมันลำบากเหมือนกันก็ไม้ท่อนใหญ่ๆแล้วแบบนี่จะหนักถ้าเรามาผ่าเป็นขีดออกไปก็จับไปคนละเดียวยังไงมันก็ไม่หนักการให้อาหารการปกปักของพระเป็นเหมือนกันถ้าเอามารวมเป็นมูลนิธิมันก็ยากมันก็ลำบากเหมือนไม้ท่อนใหญ่ๆแบบคนเดียวมันก็หนักเอาว่าผ่าเป็นขีดให้คนน้อยๆได้มันก็ไม่ลำบากเคยมีใครมาบิณฑบาตนี่ไหมเคยมีไหมใครเคยเห็นไหมมีพระบิณฑบาตเราไม่ที่นี่หรือนี่เขาเป็นประวัติศาสตร์เขาเป็นประวัติศาสตร์ไม่ยุตินี่ก็ต้องทำเรื่องติดต่อกันนี้เป็นประวัติศาสตร์
นี่เป็นไงนี่ตำรวจไปจับนะผิดกฎหมายนะเป็นผิดกฎหมายนะนี่ไม่ใช่มันถ้าหากเราทำแล้วมันมีประโยชน์นะเมื่อเราไปตอนเช้าบิณฑบาตมาใส่บาตรไปทำงานใส่บาตรไปทำงานใส่บาตรไปทำงานไม่เสียการเสียงานเลยมันมีเวลาวันนี้ตอนเย็นมามีโอกาสมาทำสมาธิกันไม่ต้องตามมาส่งถึงที่นี่อาหารเนี่ยตักบาตรตอนเช้าจัดไว้แล้วก็เกี่ยวข้าวไปจะเอากันกี่เวลาเอากันกี่โมงก็ไปทานไฟแล้วก็ไปทำงานกันเลยสะดวกมากถ้าพูดนี้เราไม่ได้ทำอาหารเลยเราก็ต้องพยายามทำอย่างว่านี่เมื่อเราจะปฏิรูปขึ้นให้มันดีขึ้นแล้วเราไม่ทำแล้วก็พยายามทำไว้มันไม่ยากหรอกในนี้เขาเคยไปทำทหารทำอาหารถวายพระอยู่ที่วัดหลวงปภูมิเลยเกิดมาแล้วยิ่งสะดวกอย่างนั้นธรรมะพระพุทธเจ้าท่านจะตรัสไว้ว่ากามสุขันธิการโยโคอัตตะกิรมัฏฐานิโยโคสองประการนี้พระพุทธเจ้าไม่ให้ติดอยู่แต่ความสุขทางกายความสุขทางใจเป็นกามสุขันธิการนิโยโคอัตตะกิรมัฏฐานิโยโคเป็นความทุกข์ทางใจมันจะเป็นความทุกข์ทางกายทั้งสองอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่รู้เข้าไหมอย่าไปติดในความสุขจนลืมตัวอย่าไปติดในความทุกข์จนลืมตัวถ้าไปติดในความสุขก็ไม่สงบไปติดในความทุกข์ก็ไม่สงบเพราะว่าความสุขนั้นก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่งแต่ความทุกข์นั้นก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่งนี่ฉะนั้นเนี่ยความสุขทุกข์สองอย่างเกิดขึ้นมาแล้วท่านพยายามเอาจิตพิจารณารู้ว่าทุกข์นี่มันก็ไม่แน่สุขนี้มันก็ไม่แน่ยังไงมีสุขแล้วบางทีมันก็ทุกข์เกิดขึ้นมาอีกมีทุกข์แล้วบางทีก็สุขเกิดขึ้นมาอีกมีสุขแล้วบางทีทุกข์ก็เกิดขึ้นมาอีกเป็นเช่นนี้ตลอดไปจนถึงวันที่สุดของชีวิตของเราทุกคนเนี่ยเคยมีความทุกข์ไหมและก็เคยมีความสุขไหมเคยมีสุขมันหายไปไหมเคยมีทุกข์มันหายไปไหมหรือมันสุขอยู่ตลอดเวลาหรือมันทุกข์อยู่มันเปลี่ยนแปลงนะนี่คือธรรมะดูจิตของเราก็ได้ถ้าหากว่ามันเป็นอยู่อย่างนี้ถ้าหากว่ามันเป็นอยู่อย่างนี้เราก็ไม่ถึงความสงบไม่รู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้าถ้าหากว่าเรามาอดทนมีความทุกข์เกิดขึ้นอดทนพอสมควรมีความสุขเกิดขึ้นก็อดทนพอสมควรรู้สิ่งทั้งสองอย่างนี้ทุกข์เกิดขึ้นมาก็รู้ว่านี่คืออันตรายทุกข์เกิดขึ้นมานี่ก็คืออันตรายแก่ใจของเราเนี่ยของเราเนี่ยทุกข์เป็นอันตรายทุกข์เกิดขึ้นมาอันตรายอันนี้พวกเราทั้งหลายไม่เห็นดังนั้นทุกข์เกิดขึ้นมาอันตรายทุกข์เกิดขึ้นมาไม่อันตราย
ว่าไม่เป็นคนนี้ก็เป็นอย่างนี้ได้แต่ไม่เปลี่ยนแปลงกันเลยที่เดือดไม่หมดปัญญาไม่เกิดความเป็นจริงนั่นน่ะความทุกข์เนี่ยไม่มีเจ้าของนะสุขก็ไม่มีเจ้าของเป็นสัจจะว่าธรรมะอันหนึ่งเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับของมันไปมันก็ดับไปแบบความเกิดดับของธรรมะก่อนไม่จะทุกข์ก็เพราะเราไปเป็นเจ้าของไปเป็นเจ้าของทุกข์ไปเป็นเจ้าของสุขในความเป็นจริงนี่ทุกข์นั่นไม่มีเจ้าของสุขก็ไม่มีเจ้าของเราไม่รู้เรื่องเลยก็เลยเห็นทุกข์เกิดขึ้นมาแต่นึกว่าเราเป็นเจ้าของทุกข์สุขเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นเจ้าของสุขมันก็ไม่สบายเท่านั้นเองดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าไปเป็นเจ้าของทุกข์อย่าเป็นเจ้าของสุขทุกข์นั้นจักแต่ว่าทำมันเกิดแล้วหายไปหายก็ได้จะเกิดขึ้นมาแล้วก็หายไปนั่นเป็นของมันอยู่อย่างนั้นถ้าใครไปเป็นเจ้าของสุขเจ้าของทุกข์คนนั้นไม่สบายจะต้องพิจารณาอย่างนี้ปฏิบัติจึงถึงธรรมะกรรมฐานจึงเกิดจึงมีปัญญาจะต้องอดทนจะมีความเพียรจะต้องพิจารณาดังนั้นต้องคิดเช่นนี้เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วทุกข์เกิดแล้วหลับไปสุขเกิดแล้วหลับไปไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นเจ้าของแต่ความเห็นเป็นนี่ถูกแล้วถูกแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิถ้าเราทุกข์เกิดขึ้นมาเราเป็นเจ้าของทุกข์เป็นสัมมาทิฏฐิสุขเกิดขึ้นมาเราก็เป็นเจ้าของสุขเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดไม่ถูกต้องปฏิบัติไม่ถูกปฏิบัติไม่ถูกปฏิบัติผิดดังนั้นปฏิบัตินี้จะต้องมีความอดทนมีความพิจารณาให้มันถูกทางมันก็เดินไปถึงที่สุดจิตก็สงบง่ายปัญญาก็เกิดขึ้นง่ายความเห็นเรื่องแรกเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเราเห็นว่าสุขเป็นสิทธิ์ของเราเป็นของเราทุกข์ก็เป็นของเราอย่างนี้ทำกรรมฐานไม่ได้ไม่เกิดนิดหน่อยเดี๋ยวมีอะไรอีกไหมควรจะหมดเวลาแล้วมีอะไรใครมีอะไรก็ให้โอกาสพูดเฉพาะในการกระทำจิตในการปฏิบัตินี้ไม่พูดเรื่องอื่นพูดเรื่องการปฏิบัติของจิตเหล่านี้ให้สงสัยในตรงนี้เรียนวิชาก็เรียนมากเลยนั่งสมาธิทุกวันมีแต่ความสงบเร็วเลยนั่งคิดนาทีนั้นมีความสงบจริงๆแต่วันนี้มีอาการวุ่นวายทั้งนั้นเหมือนมือจัดมือเรื่องจัดเที่ยงกันทุกการตลอดไม่มีความสงบสักนิดหนึ่งในวันนี้จะเป็นอย่างนี้ทำไมนั่นเรียกว่าอนิจจังมันเป็นของแน่นอนบางทีก็สงบบางที่ก็ไม่สงบอันนี้วิปัสสนายังไม่เกิดอย่างเต็มที่เราต่อไปอีกมันก็มีความสงบมาอยู่อย่างนี้อันนี้เรียกว่าอนิจจังเป็นของเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาดังนั้นท่านจึงอย่าให้ไปเป็นเจ้าของมันอย่าไปเป็นเจ้าของความสงบอย่าไปเป็นเจ้าของความวุ่นวายวันหลังถ้ามันเกิดขึ้นมาอย่างนี้พิจารณาใหม่นี่พิจารณาผิดแล้วไม่ถูกทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะโยมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นทุกข์โยมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นมันก็เลยทุกข์ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็เป็นวิภวะตัณหาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นโยมก็เลยทุกข์อย่างนั้นมันจึงเป็นอย่างนั้นความสงบกับความวุ่นวายนี่มันเป็นอันตรายเหมือนงูเห่า
มันงูเห่าทำมันเรื่อยมาเรื่อยไปถ้าปล่อยมันไปมันก็ไม่ทำใครถ้ามันปล่อยไปเหมือนงูเห่าเราไปตะคุบมันเนี่ยเราจะทบกับมันนั่นตะคุบมันจะทบกับมันมันจะถูกกระทุกนั่นแหละถ้าโยนไปจนเจ้าของถูกเจ้าของทุกเมื่อไรมันเป็นอันตรายมันทุกข์เอามันก็งูเห่าถึงแม้มันจะเป็นอันเป็นสารพิษแต่จริงมันแต่เราไม่ไปตะคุบมันก็ไม่ชกเราเมื่อมันไม่ชกเราพิษมันก็ไม่มีก็มีอยู่กับงูมันมีในตัวของเราไม่เข้ามาร่างกายของเราวันหลังพิจารณาใหม่พิจารณาจิตนี้มันเกิดอย่างนี้ยังไม่รู้มันเลยปัญญาอย่างน้อยอย่างนั้นใช่เลยอย่างนั้นให้นั่งสมาธิเลยอยากนั่งน้อยแต่อยากนั่งให้มากก็นั่งในที่นิ่งๆมีบอกไม่อยากนั่งในที่พื้นทั้งสองไม่อยากจะนั่งอย่างนั้นก็ที่ปัญญามันก็ไม่เกิดอย่างนี้มันทุกข์อยู่เรื่อยๆฉะนั้นต้องพยายามใหม่นะต้องพยายามใหม่นี่ทำเพียรให้มากๆขึ้นถ้าว่าจิตใจของเรามันชอบความสุขนั่งนิดเดียวก็พอแล้วนั่งเบาะนั่งพูดนิ่มๆก็สบายแล้วเท่านั้นนะมันจะเป็นธรรมะอะไรมันไม่ได้จะผิดจะถูกเท่านั้นแหละมันเป็นกันอย่างนั้นจิตของคนเราเป็นอย่างนั้นเอามาที่นี่ทางความเข้าใจใหม่นะโยมนะทางความเข้าใจใหม่ทุกๆคนการทำกรรมฐานมันจะดีขึ้นถ้าเอาความเห็นจะขอมันเลยขอลงมาเรื่อยพวกประชาชนทั้งหลายนั้นกำลังมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเพื่อให้เกิดความทุกข์ขึ้นในใจของตนเนี่ยความทุกข์เกิดขึ้นในใจของตนก็ต้นคิดหาทางที่จะพ้นทุกข์สิ่งที่จะพ้นทุกข์นั้นก็คือสิ่งที่ไม่มีทุกข์เราปฏิบัติหาสิ่งที่ไม่มีทุกข์ปฏิบัติหาสิ่งที่หมดทุกข์จึงจะพ้นจากทุกข์ทั้งหลายก็พากันเห็นอยู่แล้วเช่นว่าการร่ำรวยมันจะพ้นทุกข์มันก็พ้นทุกข์ไม่ได้การเรียนวิชามากๆทุกอย่างจะให้พ้นทุกข์มันก็พ้นทุกข์ไม่ได้เพราะเหตุว่าวิชาทั้งหลายเหล่านั้นมีความเกิดแก่เจ็บตายครอบงำอยู่จึงพ้นทุกข์ไม่ได้พวกเราทั้งหลายจึงวกวนมาหาความพ้นทุกข์ในทางพุทธศาสนาวกมาในทางพุทธศาสนานี้ก็ยังไม่มีใครรู้จักเมื่อวกวนมาในทางพุทธศาสนานี้ก็ยังมีใครรู้จักว่าอะไรเป็นอะไรด้วยจึงพากันแสวงหาปฏิบัติก็ตกลงว่าพวกเราทั้งหลายนั้นยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจะพ้นจากทุกข์นี่เราจะปฏิบัติด้วยตนเองก็ไม่รู้จักทางปฏิบัติเมื่อหากว่าเราจะอาศัยครูอาศัยอาจารย์เป็นผู้นำนั้นก็ไม่รู้ว่าใครจะปฏิบัติถูกหรือผิดอย่างแน่นอนเช่นการทำกรรมฐานทุกวันนี้บางอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องทำสมถะกรรมฐานมันช้าบางท่านก็บอกว่าต้องทำสมถะกรรมฐานจึงถูกบางท่านก็บอกว่าเรียนวิปัสสนาเลยไม่ต้องลำบากอย่างนี้เป็นต้นคนก็เข้าใจว่าถ้าจะเรียนวิปัสสนานั้นจะต้องเรียนมากๆจะต้องมีความรู้มาก
จะต้องจบพระไตรปิฎกจึงจะปฏิบัติได้บางอาจารย์ก็ให้ความเห็นว่าถ้าเราปฏิบัติแล้วไม่ต้องเรียนให้มากก็ได้อันใดมันผิดแล้วก็เลิกมันเสียอันใดมันถูกแล้วก็ปฏิบัติตามก็พอแล้วปัญหาอย่างนี้หนักใจกับพวกเราทั้งหลายที่จะแสวงหาทางพ้นจากทุกข์ทำกรรมฐานเป็นต้นบางคนก็ตอบว่าต้องเรียนอภิธรรมไม่เรียนอภิธรรมทำกรรมฐานไม่ได้เช่นนี้เป็นต้นยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนออย่างนี้เป็นต้นเป็นเรื่องที่วุ่นวายกับพวกเราท่านทั้งหลายที่จะปฏิบัติเป็นส่วนมากอยู่นั้นจึงเกิดปัญหาความถกเถียงกันขึ้นว่าของฉันถูกของเธอผิดวุ่นวายอยู่ตลอดทุกวันนี้การเป็นจริงนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไม่เป็นเหตุให้วุ่นวายถึงอย่างนั้นแต่พวกเราทั้งหลายก็มาคิดขึ้นเองเรื่องจิตอันประกอบไปด้วยความโลภประกอบไปด้วยความหลงมันจึงมีความยุ่งยากอย่างนี้ไอ้ความคิดของตัวเองนั้นก็คิดไปอย่างหนึ่งพระพุทธองค์ท่านจึงตรัสว่าดูก่อนท่านดูก่อนท่านการประพฤติปฏิบัตินี้ให้ท่านรู้จักว่าให้ท่านทิ้งอดีตเสียทิ้งอนาคตเสียที่จะมาอยู่ในปัจจุบันนี้เองไม่ต้องตามไปเพราะว่าทำในอดีตเกิดในอดีตแล้วมันจะดับไปในอดีตทำอนาคตก็ยังไม่มาถึงมันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันก็จะดับไปอนาคตทำปัจจุบันนี้ท่านพิจารณาในปัจจุบันในธรรมนี้เกิดขึ้นปัจจุบันนี้มันจะดับไปในปัจจุบันนี้เมื่อท่านได้รับฟังธรรมของพระพุทธเจ้าท่านก็กำหนดอดีตก็วางไปอนาคตก็วางที่พิจารณาธรรมอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นความลังเลของท่านก็เลยหมดไปสิ้นไปเพราะว่าปัจจุบันนี้ที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นผลของอดีตอยู่แล้วที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นเหตุอนาคตอยู่แล้วฉะนั้นท่านจึงพิจารณาธรรมะในปัจจุบันทั้งเหตุทั้งผลในที่อันเดียวกันนี้ในปัจจุบันนี้เห็นความสุขเกิดขึ้นมาแล้วมันก็หายไปเห็นความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วมันก็หายไปเห็นความเกิดดับอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาท่านจึงพิจารณาจิตอยู่ในปัจจุบันวางอดีตแล้วก็วางอนาคตพิจารณาธรรมในปัจจุบันนี้เอาจิตนี้พิจารณากายเอาจิตนี้พิจารณาจิตก็เห็นความเกิดดับอยู่ในปัจจุบันนั่นเองสงสัยของท่านก็เหี่ยวแห้งไปหายไปเพราะท่านเห็นธรรมในปัจจุบันที่เกิดดับนี่เรียกว่าธรรมของพระพุทธเจ้าไม่มากเราผู้มีความหลงมีกิเลสตัณหามากก็คิดมากปรุงมากในความเป็นจริงของไม่มากเราไปทำให้มันมากเท่านั้นมันไม่ยุ่งหลักใหญ่ๆทั้งหมดในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสิ่งที่มันเป็นกิเลสนั่นก็คือโลภะโทสะโมหะสามประการนี้เท่านั้นกิเลสทั้งสามประการนี้มีโมหะเป็นมูลเป็นต้นเหตุโลภะโทสะจึงเกิดมาตามสิ่งที่จะปฏิบัติทำลายกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็คือสิกขาสามคือศีลสิกขาสมาธิสิกขาปัญญาสิกขาทั้งสามประการนี้ศีลสิกขานี้เพื่อ
ปฏิบัติให้เกิดความรู้จักผิดชอบสิ่งอะไรที่มันผิดเกิดขึ้นทางกายวาจาก็ละสมาธินั้นทำจิตให้สงบให้เป็นสมาธิเพราะว่าความวุ่นวายออกจากกายวาจาเราแล้วจิตก็สงบเมื่อจิตสงบแล้วเป็นต้นปัญญามันก็เกิดเมื่อปัญญาเกิดแล้วเป็นต้นก็พิจารณาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีร่างกายแล้วนี่เป็นต้นให้เห็นความเกิดดับรูปธรรมอยู่เสมอเช่นรูปธรรมก็คือสกุลร่างกายเราทุกอย่างนามธรรมก็คือความรู้สึกนึกคิดของเรานี่เองรวมกันอยู่ทั้งกายด้วยจิตนี้อันนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาและพิจารณารูปธรรมนามธรรมทั้งสองประเภทนี้รวมลงเป็นอันเดียวคือเอโกธัมโมเป็นธรรมที่ไม่แน่นอนไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเห็นโทษของความเกิดเห็นโทษของความแก่เห็นโทษของความตายอยู่ในใจภายในจิตก็เกิดสะดุดเกิดความเบื่อหน่ายไม่อยากหาทางที่จะมาเกิดอีกแล้วเพราะว่าเป็นทุกข์ทนได้ยากเมื่อเป็นเช่นนี้จิตก็พยายามฝักใฝ่หาทางที่จะพ้นจากทุกข์ต่อไปเมื่อนั้นจิตจะมีความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดเมื่อจิตมีความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดพอเห็นโทษของรูปธรรมนามธรรมแล้วอุปทานความมั่นหมายก็ไม่มีเมื่ออุปทานมั่นหมายไม่มีเป็นต้นก็ไม่มีอะไรจะก่อให้ทุกข์เกิดขึ้นมาอีกได้การกระทำของเราที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้ให้พยายามทำติดต่อกันบ่อยๆจนให้เกิดความรู้สึกขึ้นมาในจิตใจของเจ้าของนั้นบัดนี้จะถูกหรือผิดยังไม่รู้ทุกคนเมื่อจิตใจมันเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดไม่ยึดมั่นถือมั่นในกองสังขารทั้งหลายเหล่านี้จึงจะรู้ด้วยตนเองเป็นปัจจัตตังเวทิตโพได้ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายที่มาประชุมปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ไม่ต้องสงสัยแล้วไม่ต้องสงสัยบางคนอาจจะสงสัยว่าทำมานานแล้วก็ไม่เห็นมันพ้นทุกข์คิดอย่างนี้ก็ได้ให้เปรียบเหมือนบุรุษที่สีไฟความร้อนยังไม่สมรุ่นกันไฟมันก็เกิดไม่ได้มันอาจเป็นอย่างนั้นฉะนั้นอย่าสงสัยในการประพฤติปฏิบัติอันนี้ขอให้พวกท่านทั้งหลายมีศรัทธามีความเชื่อและก็มีปัญญาทำไปให้เป็นปฏิปทาต่อไปอย่างนั้นจงถอนทิฏฐิคือความเห็นว่าการเรียนมากๆรู้มากๆนั้นพ้นทุกข์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในกายกับจิตของเจ้าของนี้รู้เท่ากันเป็นสิ่งแรกปราศจากอุปทานเท่านั้นก็พ้นทุกข์ได้จะให้โยมทุกคนเข้าใจว่าความสุขเกิดขึ้นในใจนั่นก็เป็นอันตรายความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจนั่นก็เป็นอันตรายความรักที่เกิดขึ้นจากใจเรานั่นก็เป็นอันตรายความสุขที่เกิดขึ้นจากใจเรานั่นก็เป็นอันตรายทั้งนั้นถ้าเห็นเช่นนี้เราให้เราสุขนี้ทุกข์นี้รักนี้เกลียดนี้เป็นของอะไรเนี่ยเป็นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นแล้วก็ปล่อยวางเรียนเท่านี้รู้เท่านี้ตามเป็นจริงแล้วก็จบแล้วก็พ้นจากทุกข์เท่านั้นไม่มากอันนี้มาพูดถึงธรรมะของพระพุทธองค์แล้วไม่เป็นของมากไม่เป็นของน้อยอันนี้แหละวันนี้เอาให้โยมไปพิจารณาในพิจารณาจิตพิจารณากายกับจิตกายนี่เป็นอย่างไร
เที่ยงไหมแน่นอนไหมจิตนี้แน่นอนไหมหรือแน่นอนไหมดูจิตนี้จนกว่าจิตของเราจะเห็นในจิตปัญญาเกิดขึ้นในจิตเห็นกายกับจิตนี้เป็นอย่างนี้เห็นกายกับจิตนี้เป็นอย่างนี้เป็นของไม่แน่นอนอย่างนี้เมื่อความเห็นเกิดขึ้นเช่นนี้จิตเราก็เบื่อจิตเราก็หน่ายเมื่อจิตเราเบื่อเมื่อจิตเราหน่ายเราก็หาทางพ้นออกจากทุกข์เท่านั้นการแสดงธรรมให้ความรู้ความเห็นให้ปัญญาเกิดกับจิตของโยมทุกคนต่อนนี้ไปก็เวลามันจะหมดแล้วก็เป็นเวลาที่จะถามปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นยาจะไม่ไปติดเบ็ดเพราะมันไปกินเบ็ดเพราะมันกินเหยื่อถ้ามันรู้จักว่าเบ็ดเป็นปลามันจะกินเบ็ดแบบรู้จักเบ็ดไหมทีนี้ปลาไปกินแล้วไอ้เบ็ดมันเกี่ยวปากมันไม่ดีทำไมปลามันจึงจะทำอย่างนั้นรู้ไหมปลามันเข้าใจผิดมันปลาเข้าใจผิดมีฤทธิ์อย่างนั้นถ้าปลามันรู้จักว่าเป็นอันตรายอย่างนั้นปลามันก็ไม่กินเบ็ดนี่เราเป็นผู้ภาวนาแล้วก็ต้องพิจารณาบางทีตามันเห็นรูปแล้วก็ชอบมันก็เด็ดเหมือนกันนะฟังเสียงแล้วก็ชอบก็เป็นเด็ดเหมือนกันนะจมูกลงกลิ่นมันก็ชอบแล้วก็ไปจิตกลิ่นมันก็เป็นเด็ดเหมือนกันนะริมรสแล้วก็ไปริมจิตรสนั้นอันนั้นก็เป็นเด็ดในโพธิภาถูกต้องทางกายนั้นก็เป็นเด็ดเหมือนกันแต่มนุษย์ทั้งหลายเห็นว่าเป็นของสนุกสนานในเรื่องฉะนั้นจึงไปติดอยู่ในตามคุณในรูปในเสียงในกลิ่นในรสจนเป็นเหตุให้เราวุ่นวายเป็นทุกข์ในใจนี่เพราะอะไรเพราะความไม่รู้ตามเป็นจริงนั่นเองนี่เราควรศึกษาให้รู้จักจิตใจของเรามันเป็นอย่างหนึ่งความจริงเป็นอย่างหนึ่งบางทีของที่ไม่ดีใจเราก็เห็นว่าดีกันบางทีของนั้นดีใจเห็นว่าไม่ดีกันบางทีเห็นว่านี่ถูกธรรมะนั่นไม่ถูกกันหลายอย่างสารพัดนี่ฉะนั้นจึงจะให้ภาวนาจะต้องพิจารณาให้รู้จักถ้าไม่รู้จักอย่างนั้นมันก็เหมือนปลาไปกินเบ็ดกันเห็นไหมมันไม่กินเบ็ดดอกมันกินเหยื่อแต่เรามันไม่รู้จักมันไม่ไปถูกเบ็ดไปเลยทุกข์ดังนั้นจึงต้องการอดทนรักษาศีลอดทนมานั่งสมาธิอดทนมานั่งกรรมฐานเพื่อให้จิตมันเกิดปัญญาให้เกิดปัญญาแล้วมันก็สว่างมันมองไปเห็นที่นั้นมันผิดที่นั้นมันถูกที่นั้นเสียหายที่นั้นไม่เสียหายที่นั้นเป็นประโยชน์ที่นั้นไม่เป็นประโยชน์มันก็เกิดเป็นประโยชน์ต่อไปแล้วขณะชีวิตของเราเป็นอยู่ในความเห็นชอบเป็นนั้นจะเป็นชีวิตที่ถูกต้องเป็นชีวิตที่มีความสุขเป็นชีวิตที่สบายไม่เหมือนชีวิตของคนที่ไม่ได้เรื่องดังนั้นพระพุทธเจ้าจะเตรียมตัวไว้ท่านเตรียมตัวไว้ท่านสอนไว้ว่าวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่คือท่านให้สนใจในตัวของเจ้าของว่าวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่หมายความว่าวันคืนมันล่วงไปนั้นบัดนี้เราทำความชั่วอยู่หรือทำความดีอยู่เราทำความถูกอยู่หรือเราทำความผิดอยู่อะไรนะท่านสอนอะไรนะหมดสงสัยก็จะหมดทุกข์แล้วมั้งอาจารย์จะขอโยมทั้งหลายนั่นนะบางคนก็ยังไม่เคยรู้จักบางสิ่งบางอย่างคนที่ไม่รู้จักนี้ก็ไม่รู้จักจะทำนะอาตมาเหมือนกันไม่รู้จักถ้าไม่รู้จักก็ไม่รู้จักจะทำนะครับอย่างอยู่เมืองไทยมาเมืองดอนเนี่ยไม่รู้ภาษาอังกฤษก็พูดไม่ได้
ไม่ได้เรื่องนี่เดี๋ยวคนไม่รู้คนไม่รู้จักพูดไม่ได้ที่คนเรายังไม่รู้นั้นก็ไม่รู้จักจะทำไม่รู้จักจะพูดเป็นธรรมดาเรื่องพิธีการพุทธศาสนานี้ตรงนั้นกันมีหลายอย่างเช่นตัวอย่างอาตมาที่มาแสดงธรรมโยมกันมาแล้วถึงพระแล้วก็มากราบกราบแล้วก็เป็นวาจาว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธพระสวามโยมก็คงจะไม่ได้รู้กราบแล้วแต่กราบอีกบางทีถวายจังหันแล้วก็ให้พรสองกว่ายะทาวาริวหาภูราปริเวเรนติแค่ตรังเอวานีอย่างนี้เป็นต้นโยมบางคนที่ไม่ได้จัดสนิทกับพระร้องเพลงก็ได้อันนี้เป็นที่ขอบคุณของโยมญาติโยมทั้งหลายถวายทานและขอบคุณให้มีความดีเย็นเป็นสุขมีความสวัสดีอย่างนี้เป็นต้นความหมายที่เรากราบพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการฉันนั้นพระพุทธเจ้านั้นท่านเป็นรูปมีเป็นรูปอย่างนี้แต่ไม่ใช่รูปนี้เป็นรูปแทนพระพุทธเจ้าที่ท่านได้สอนให้คนละความชั่วประพฤติความดีที่ให้คนให้เรียนซึ่งกันและกันมาถึงทุกวันนี้ก็ท่านสอนอย่างนั้นถ้าท่านเป็นผู้มีคุณอย่างนั้นเราควรกราบด้วยอ่อนน้อมด้านเมืองไทยถ้าหากว่าเราไปถึงกันมีการว่าอย่างนี้ดีใจมากจะเคารพกันอย่างสูงนี่เรียกว่าเป็นปริยาของพุทธศาสนาฉะนั้นที่อาตมามานี้เราจะมากราบก็ต่อเป็นที่ระลึกทำใจสบายว่าท่านเป็นผู้มีบุญมีคุณแก่เราจะได้มาปฏิบัติธรรมอย่างนี้เพราะคำสอนของท่านอย่างนั้นเราจะพึ่งบุญคุณท่านไม่ได้ฉะนั้นจึงกราบท่านแล้วก็ไหว้ท่านไหว้ความดีของท่านไหว้ความจริงของท่านไหว้ธรรมะที่ท่านประพฤติปฏิบัติมาแล้วมันถูกต้องเช่นว่าท่านสอนว่าทำดีก็ได้ดีทำชั่วได้ชั่วเหล่านี้เป็นต้นคำสอนที่เป็นวาจาสัตย์อย่างนี้ทุกวันนี้ก็ยังไม่หายไปที่ไหนยังตั้งอยู่ในโลกอันนี้ใครทำดีก็ยังได้ดีอยู่ใครทำชั่วก็ยังได้ชั่วอยู่ตลอดไปวันนี้คำสอนอันนี้เป็นคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของท่านจากใจของท่านคำสอนนี้จึงเป็นประโยชน์ท่านจึงเป็นผู้มีประโยชน์แก่ชาวโลกทั้งหลายด้วยเพราะว่าสอนมนุษย์ทั้งหลายให้ทำที่ถูกต้องให้พูดที่ถูกต้องให้คิดที่ถูกต้องทั้งนั้นฉะนั้นจึงกราบไหว้ท่านเพื่อให้เป็นที่ระลึกเป็นที่พึ่งทางใจของเราก็ได้มีความหมายอย่างนั้นถ้าเราไม่กราบท่านทุกคนถ้ายังมีชีวิตอยู่ท่านจะบอกว่าอะไรจังคือล่ะขอบคุณพระเจ้าไทยเราขอบคุณมีการทำให้เป็นสุดอย่างนั้นมีความหมายอย่างนั้นบางคนจะรำคาญจะไปทำไปฝึกไปเรื่อยๆไปความเคารพมีเป็นจิตของพุทธศาสนาทุกคนไปเมืองไทยก็เหมือนกันไปโยมไปเมืองไทยเหมือนกันก็เป็นว่าอย่างนี้ดีใจมากขอบคุณมากเรื่องการเคารพคำสอนที่สอนกรรมฐานมีแต่หาครูหาอาจารย์หาที่บริสุทธิ์หาพระที่บริสุทธิ์ว่าพูดอย่างนั้นจะทำอย่างนั้นจริงเป็นคนที่มักน้อยเป็นคนที่สันโดษเป็นคนที่ปฏิบัติอย่างเห็นทุกข์หนีจากทุกข์หนีจากกระแสสงสารแล้วก็เพิ่มกำลังที่คนไปทำมันเชื่อเป็นมาเรื่องใจถ้าหากเป็นคารวะนั้นกันนี่ก็เขาไม่ใช่เรื่องใจก็มีจะมีรูปจะมีข้าวของเงินทองมีอะไรวุ่นวายอยู่แล้วก็ฉันกรรมฐานการเดินการท่าจะไปนั่งกินเบียร์หรือการกินสุรานี่ก็เป็นธรรมดาเป็นการเรียนหนังสือจะทำไงแล้วจะต้องเรียนต้องหาครูที่มีความรู้กว่าเราใช่ไหมไปเป็นเรียนการปฏิบัติพุทธศาสนานี่เป็นทางกรรมฐานนี่จะต้องหาคนพูดที่มีกิเลสน้อยเบาบางออกจากต้นทุกข์จริงๆแล้วเป็นสมควรก็ต้องเป็นอย่างนั้น